มานี่เลยค่ะลูกค้าขานะคะตอนนี้นะคะเรากำลังลงยางไลเส้นนะคะเป็นยางจีนคุณภาพดีนะคะขายดีมากๆนะคะของหมดของขาดนะคะเพิ่งจะมาลงวันนี้นะคะต้องโทรติดต่อลูกค้ามาอีกหลายคนเลยนะคะที่ยังไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะหน้าร้านของเรานะคะไรเส้นนะคะอยู่ที่ 4,000 กับ 600 บาทนะคะลูกค้าขานอกจากนั้นยังไม่พอนะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อ10เส้นขึ้นไปนะคะเรามีราคานะคะอยู่ที่ 4,300 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ทักมาทางเพจนะคะแล้วก็ติดต่อมาทางเพจนะคะว่าสนใจยางไรเส้นนะคะก็ทักมาได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะวันนี้เราลงอยู่ประมาณ 400% เลยนะคะลูกค้าขานะคะสนใจมาได้เลยนะคะคือวันเสาร์ที่24นะคะหมดเลยนะคะของค่อนข้างที่จะมาเร็วไปเร็วนะคะลูกค้าขา